จักหมาน้อยไหมครับรู้จักไม่รู้จักครับรู้จักอร่อยนะไม่ค่อยรู้จักรู้จักค่ะรู้จักไม่รู้จักรู้จักค่ะรู้จักครับหมาน้อยเคยได้ยินแต่ไม่เคยทานแล้วพี่คิดว่าหมาน้อยคืออะไรครับหมาน้อยไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมหมาน้อยที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นใบขนหมาน้อยตามป่าน่ะเอาไว้ทำวุ้นทำกับข้าวได้ทำขนมหวานได้ก็เอามาทำกินได้ครับหมาน้อยแซ่บถึงใจเลย Well, if you're like me and you hear the term little dog or ma noi in Thai, you might be wondering, what exactly is that and how is it related to food? But to the people of Isan in northeastern Thailand, they know ma noi very well. In fact, they say it's a delicious and important ingredient in many snacks and local delicacies. Curious as to what this little dog, ma noi, is all about? Come and unravel this tasty mystery with me of the ma noi on Edible Story Thailand. Khon Kaen province has been called the land of dinosaurs, Thailand's ancient Jurassic Park, a testament to its historical and natural richness. It's a place where 3 separate canals stream through the landscape. It has wetlands teeming with life, and vast lakes and reservoirs shimmer under the tropical sun. Khon Kaen is also a hotbed for its diverse local wisdom, and it's a pleasurable, user-friendly kind of place to be. Khon Kaen province was ranked as the top destination among the 10 most affordable destinations in Asia Pacific 2023 by booking platform Agoda. Today, I'm tracking down a true expert on a type of leaf called ma noi. She's a genuine Khon Kaen native and a descendant of Isan, inheriting a heritage as rich and spicy as the land itself. All right, on my mission to explore the coolest food in Thailand, it takes me to some amazing places. I am with a true Isan local here in this beautiful garden home on the outskirts of Khon Kaen. This is พี่คำนางใช่ไหมครับคำนางค่ะสวัสดีครับผมแดเนียลผมอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเมนูขนมหวานเมนูที่มีชื่อแปลกมากนะครับอันนั้นก็คือวุ้นหมาน้อยราดกะทิหรือ in English we call it coconut glazed ma noi jelly and ma noi I understand means the little dog หมาน้อยๆนะครับให้ผมเข้าใจได้ไหมครับว่าหมาน้อยคืออะไรจริงๆหมาน้อยเนี่ยค่ะมันเป็นเถาที่จะเรียกเถาหมาน้อยหรือเครือหมาน้อยใบหมาน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาหารเป็นยาตกลงจะเป็นพืชสมุนไพรใช่ค่ะการกินหมาน้อยเนี่ยกินเพื่อเป็นยาเย็นยาเย็นเนี่ยช่วยปรับสมดุลในร่างกายก็จะมีใบหมาน้อยใบย่านางแต่ในตำรายาอีสานโบราณจะไม่ได้ชื่อหมาน้อยนะคะคุณแดเนียลจะชื่อว่าใบหมอน้อยหมอน้อยใช่ค่ะชื่อหมอน้อยความพิเศษของใบหมาน้อยเนี่ยคือเขาจะมีแพคตินในตัวเองอะค่ะสามารถขยี้กับน้ำแล้วขึ้นรูปเป็นวุ้นได้เลยมันเป็นวุ้นสดโดยไม่ผ่านความร้อนสามารถทำได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานได้เลยค่ะแต่ด้วยความที่ใบหมาน้อยอะรสชาติมันไม่ได้ดีอะเนาะเขียวๆขื่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะปลาอธิบายไม่ถูกต้องชิมคุณปู่ก็จะนำตัวนี้ค่ะมาให้เรารับประทานแต่ทีนี้การให้เด็กๆรับประทานนะคะจะต้องหลอกล่อนิดนึงคุณแดเนียลวันนั้นต้องใส่น้ำอ้อยเนาะให้หวานราดน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีท็อปปิ้งเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเป็นมะม่วงเป็นนั่นเป็นนี่เพื่อให้น่ากินยิ่งขึ้นหลอกล่อให้หลานกินยาอะไรทำนองเนี้ยแต่มันเป็นยาที่แสนอร่อยมากๆเลยเพราะเวลาที่เราได้กินวุ้นหมาน้อยราดน้ำกะทิค่ะเราจะไม่รู้สึกว่าเรากินยาแต่เรากำลังรู้สึกว่าเรากินขนมI love that. There's just 10 generations of knowledge that we just got to unpack there. But every one of these dishes has a story, has a benefit. And the dish I've come here to make, which is the coconut glazed ma noi jelly, homespun, homegrown recipe right here from Phi Kham Nang's village. พี่
พี่คำหนางผมเห็นว่า อาหารที่เตรียมแล้วเพื่อจะต้อนรับแดเนียลมันดูสุดยอดเลย ในเนี้ยค่ะเรียกว่าพาข้าวคือสำรับกับข้าวที่ได้เห็นเนี่ยคือพาสวยคือมื้อกลางวันก็จะมีลาบปูค่ะฤดูนี้เป็นฤดูหนาวคนอีสานก็จะรับประทานปูฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะแรงเนาะคนจะต้องการไขมันในการที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นเพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ทุกอย่างหรืออาหารที่มีไขมันเยอะค่ะเราจะรับประทานในฤดูนี้พี่คำหนางมีความรู้เยอะมากเกี่ยวกับวิธีการทำอาหารอีสานแบบโบราณตัวคุณกับเป็นครูสอนหรือทำอะไรบ้างที่นี่ครับคำนางก็เป็นลูกสาวชาวอีสานโดยกำเนิดนะคะก็เป็นคนพื้นเพที่นี่เลย ทีเนี้ยเราเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเราอยากให้ภูมิปัญญาเหล่านี้ไม่หายไปถ้าวันนี้จะคุยกับคุณแดเนียลเรื่องของยาตำรับยาในอีสานเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตำรับยาอีสานมันไม่ได้เป็นยาเม็ดๆแล้วก็ดื่มน้ำตามแบบนั้นนะคะมันจะมาในรูปแบบของอาหารเดี๋ยววันนี้ทานข้าวเที่ยงก่อนแล้วก็พรุ่งนี้จะพาไปดูที่สวนเลยแต่ว่าวันนี้ค่ะรอบเย็นๆนะคะที่ในตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยค่ะมีเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่มากนะคะอยากให้ไปดูเลยมีทุกอย่าง Well, there's an early evening activity I absolutely love in Thailand, and I call it observing the local supermarket. Well, that's pretty close to the truth, actually. This is more the fresh produce market, or wet market, as it's called. And this is where local farmers, local gardeners will bring their wares, lay them out on small tables or bamboo mats, and people from all walks of life come and buy and sell. And it's something that's very charming and reflects the local tastes of each part of Thailand. So right now I'm at the Talat Ban Kham Hai, which is a market in Khon Kaen, and it has every kind of spice, vegetable, seed, fruit you can imagine reflecting the seasons of Isan. There's fresh meats, steamed curries, there's vegetables, there's seeds, there's fish, there's pond snails, there's insects, there's even bread and eggs and every kind of herb and spice imaginable that goes into that powerful Isan cuisine. See, isn't this great? We've arrived at P. Ham Nang's grandmother's farm out in the beautiful countryside of Isan, just outside Khon Kaen here. ที่นี่สวยมากๆเลย ค่ะที่นี่เป็นทุ่งนาของคุณตาคุณยายค่ะคือวิถีอีสานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้หลังฤดูเก็บเกี่ยวเนาะถ้าคุณแดเนียลมองไปทางนั้นก็จะเห็นว่าเนี่ยเราเก็บเกี่ยวแล้วเป็นฟางข้าวแล้วนะคะแต่ว่าโดยปกติในพื้นที่เราก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนต่างๆอย่างที่เห็นก็จะมีบ่อปลาบ่อปูนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นมีปลูกกล้วยเป็นไร่นาส่วนผสมอยู่ในตรงนี้คือมีทุกอย่างตอนนี้เราจะไปหาใบหมาน้อยโอเคไปกันโอเคเรามาถึงที่สวนของพี่คำนางแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าเราเจอใบมาน้อยเรียบร้อยแล้วตกลงนี่คือมาน้อย little dog ears ใช่ค่ะอันนี้ส้มปลิ้นที่นี่เรียกว่าบักเวอร์นี่เพราะว่าอันนี้จะดูเหมือนหูของหมาที่เป็นแบบยาชูนตกลงไม่ใช่อันนี้เหรออันนี้คือใบกระชาย Chinese ginger ใช่ finger root เจอแล้วตกลงอันนี้คือหมาน้อยใช่ไหมไม่ใช่ค่ะมีหมาน้อยที่นี่ด้วยหรือเปล่าจริงๆคือมีค่ะแต่ด้วยความที่หมาน้อยเนี่ยค่ะมันเป็นเถามันเป็นเครือเนาะที่นี่เรียกเถาหมาน้อยเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับต้นไม้ต้นอื่นๆนะต้องอยู่กับใช่มันจะไม่ได้ยืนต้นด้วยตัวของมันเองนี่คือเถาหมาน้อย I knew it all along this one absolutely oh very soft like a little dog's fur that's why they call it little puppy ต้องเอาไปที่แบบสดๆแบบนี้ไหมใช่ค่ะใบสดแล้วก็ใบใหญ่ยิ่งใบที่มันแก่มากๆค่ะตัวแพคตินของเขาก็จะเยอะเป็นใบไม้พิเศษมันเป็นแพคตินธรรมชาติมันสามารถขยี้กับน้ำแล้วขึ้นรูปเป็นวุ้นได้เลยโดยปกติอะค่ะแพคตินของเขาอะค่ะปริมาณ1 ต่อ 1ถ้าต้องการน้ำของหมาน้อยเนี่ยค่ะเท่านี้
เต็มเนี้ย อ๋อ ให้เราใส่ใบ ปริมาณ เต็มนี้ Okay, 1 ต่อ perfect measurement. Okay. We're going to make Ini one bowl of cantuang. jelly Sai. from the manoi leaves. We'll fill up this little bowl. ป่ายหมาน้อยแบบนี้เราจะเก็บไปเรื่อยๆ แต่สำหรับเมนูที่เราทำแต่ coconut glazed jelly ค่ะ คือเราก็ต้องมีแบบสมุนไพรอย่างอื่นไหม ใบเตยแล้วก็ใบย่านางสำหรับเมนูของหวาน ครับ ส่วนถ้าเป็นเมนูของคาวนั้นก็จะมีพืชผักอื่นๆ ร่วมด้วยค่ะ All right, out of the garden and back in P. Hamnang's beautiful country kitchen doing today. อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆสำหรับการทำเมนูวุ้นมาน้อยราดกะทิใช่ไหมครับ ใช่ คือขนมเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่ 3 ส่วน ก็จะมีตัวขนมก็คือตัววุ้น แล้วก็มีตัวน้ำเชื่อม แล้วก็มีตัวน้ำราด ส่วนอื่นๆพวกนี้ก็เป็นท็อปปิ้งเฉยๆเนาะ เริ่มต้นด้วยใบหมาน้อย ใบหมาน้อย แล้วก็มีใบย่านางค่ะ ใบยานาง เราต้องการสีเขียวจากย่านาง grandmother leaves, but it's a bayanang, it's a yanang leaves, which actually is an antioxidant. It also helps in lowering blood pressure and other things, so it's got a lot of medicinal benefits. And it enhances the greenness, gives us a nice rich green juice. ค่ะ แล้วต่อไปก็มีอะไร ใบเตย pandan leaves. ใบเตยเนี่ยเราต้องการกลิ่นที่หอม ด้วยความที่ใบไม้เนี่ยมันก็มีกลิ่นของใบไม้คือเป็นกลิ่นเขียวกลิ่นที่แบบไม่ชวนรับประทานค่ะเราก็เลยต้องแต่งกลิ่น There's some ingredients that are added simply for the flavor of Isan, the sene or the charm of Isan food, like the pandan leaf, a local fragrant leaf that enhances the aroma and fragrance of our dish. ก็จะมีเกลือ เกลือ เนี่ยเราจะเอาไปตัดเลี่ยนในกะทินิดหน่อยนะกะทิมันก็จะมันๆเนาะเป็นเกลือสินเทา เกลือเซนเทา มันจะเค็มไม่มากนะคะ มันจะติดเค็มติดหวานหมอจะเอามาทำของหวานเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้น้ำกะทิ I feel like P. Hamnang is a true food scientist. There's a very specific type of salt that goes into making the sweet dishes of Isan to improve what's called the kwam kem kon, the richness and the depth and the full balance of the flavors, which who knew? Okay, what are these ones here? ความหวานของเราวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อย อันนี้เราก็ต้องการกลิ่นเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ที่เราจะใช้เป็นงาน้ำตาล Local brown sesame, very, very small compared to white or black sesame. แล้วต้องเริ่มต้นอย่างไรครับ ทำกะทิก่อน แล้วก็มาทำน้ำเชื่อม แล้วค่อยไปทำตัววุ้นหมาน้อย ต้องขูดมะพร้าวก่อนค่ะ สมัยนี้มีแบบอุปกรณ์เทคโนโลยีเครื่องมืออะไรเยอะแยะ ที่น่าจะทำให้การขูดมะพร้าวง่ายกว่านี้ แต่ทำไมถึงได้เห็นคนไทยทุกที่เลยเขายังใช้กระต่ายใช้มืออย่างนี้ การทำอาหารก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วยเนาะ เทคโนโลยีเนี่ยมันสะดวกสบายก็จริง คือเรารู้สึกว่าการทำอาหารมันจะต้องทำอย่างเงี้ยทำด้วยวิถีดั้งเดิมทำด้วยหัวใจทำด้วยความละเอียดละเมียดละไมแบบเนี้ยเพราะว่าเราต้องการรักษาสิ่งนี้ไว้ ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยแล้วลูกหลานเรามาเจอแค่เครื่องอ่ะเขาก็ไม่รู้เลยนะว่าอดีตมันเป็นยังไงเป็นมาอย่างไงคุณจะไปประยุกต์ใช้ยังไงต่อก็ได้แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าวิธีการจริงๆของมันเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็ทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม น้ำ The เชื่อม next is the syrup, the โดย glaze. การเอาเนี่ยนะคะน้ำตาลอ้อยของเรานะคะ ไปใส่กับน้ำเปล่าแล้วก็เคี่ยวให้เขาผสมกันทำกะทิเสร็จแล้ว กะทิ ทำน้ำเชื่อมเสร็จแล้ว น้ำเชื่อมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะทำตัววุ้น ทำวุ้นทำ jelly. Now, finally, we make the jelly. ค่ะ Emphasize the little dog ear leaves, the bai manoi. They have to be the most, obviously, because that's what gives us the gelatin, that Yeah. glutinous-like jelly. เราจะค่อยๆขยี้ค่ะ ไม่ได้ขยี้เหมือนซักผ้านะคะต้องนวดเพื่อให้แพคตินอะออกมาจากใบให้มากที่สุด Wow, it is slippery. You can sense that somehow there is a gelatin-like texture coming out of this. If you massage it around and around, it's slippery, gooey. Who knew? Mixing all these things together with water would bring out this gelatin-like texture. This step we gotta grong. This is the filtering, taking all the little particles, obviously the leaves and the bits of the pandan leaves that's not going to go into small little bits. Have to filter those out so that the jelly is a pure jelly without any physical impurities. That is a beautiful thing. Manoi. The สวยมากเลย beautifully strained green manoi jelly mix. ค่ะ
เดี๋ยวก็ โอเค เอาน้ำเชื่อม ต่อไป ที่เราทำเสร็จแล้วค่ะมา ครั ผ บ สมได้เลยต้องรีบผสมนะคะ อ่า เพราะว่าถ้าเราไม่รีบผสม เดี๋ยว มัน มัน จะ จะ เซ็ต แข็ง ตัว ไว้ ใช่ พอมันเซ็ตตัวแล้วมันจะไม่เข้าน้ำเชื่อมอ่ะมันจะแยกชั้นอะไรเงี้ยเราต้องคนไปเรื่อยๆเลย ต้อง ค่ะ คนไปเรื่อย ให้มันเข้ากัน ถ้ามันไม่เข้ากันมันจะแยกชั้นเนาะตอนนี้เริ่มโอเคแล้วถ้าเราจะใส่ภาชนะไหนต้องรีบใส่ตอนนี้ เพื่อให้มันไปเซ็ตตัวในภาชนะนั้น ๆ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ครับ ถ้าเราต้องการความเร็วเราก็ไปเซตในตู้เย็นในน้ำแข็งเนี่ย อ่า จะไวขึ้น แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยว 20-30 นาทีเขาจะเซตตัวละหลังจากที่เรารอให้เขาเซตตัวแล้วนะคะ เอาน้ำกะทิใส่ได้เลย At last, the moment we are all here for, the coconut glazed Manoi jelly. Now that we have the coconut milk on top, it is firm and set and ready to be consumed. มันดูน่ากินมากเลยนะครับ ชิมเลยได้ไหม ได้ค่ะ จริงๆ หมาน้อยราดน้ำกะทิเนี่ยค่ะมีท็อปปิ้งเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอยากให้คุณแดเนียลชิมก่อน Look at that. Thick, juicy, green jelly. That is what I would call a gentle jelly because it's not too sweet. Jelly ที่แบบละมุนกินได้ง่ายเลย แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งที่เรามีวันนี้ก็มีลำไยมีน้อยหนาใส่ได้หมดเลย แล้วก็ขาดไม่ได้เลยเราต้องใส่ งา ตัวนี้เข้าไปด้วย The roasted sesame really makes it like a toasty flavor, like a toasted marshmallow almost, really earthy and nice. And the mix of fruits, different levels of sweetness and sourness makes this fantastic dessert, like surprisingly flavorful, fabulous, อร่อยมาก จริงๆ แล้วนอกจากของหวานแล้ววันนี้ไหนๆ คุณแดเนียลก็มาแล้วอะค่ะ เราอยากให้เห็นว่าวัฒนธรรมพาข้าวแบบชาวอีสานเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย ปกติที่เงินคำนางเนี่ยจะเสิร์ฟพาข้าวทั้งหมด 9 พา 9 สำรับ วันนี้เราเอาแบบย่อๆ มาให้แดเนียลได้ดูสักหน่อย Oh my God! พี่คำนาง when you said there was a little bit of extra food coming out, I didn't realize that you were making food for kings and princes and village, everybody from the village. จริงๆ ในพาข้าวเนี่ยแล้วแต่ว่ามันจะมีวัตถุดิบอะไรเนาะหมา เฮ้ย น้อย โอ้หมาน้อยเดี๋ยวกำลัง หมาน้อย เมื่อกี้ก็มี ของ หมา เรา ที่เดินมาแล้วก็มันหายไปไหนละหมาน้อย หมาน้อย The little dog leaves not little dog little dog leaves ตกลงวุ้นเจลลี่ของเรา มันอยู่ในนี้ด้วยเหรอครับ ค่ะมันสามารถทำได้ทั้งของขาวแล้วก็ของหวาน อย่างตัวเนี้ยค่ะ เป็นลาบปู อันนี้คือเราจะทำเป็นเจลลี่อะเนาะ นี่อันนี้คือหมาน้อยเลย จะทำเป็นวุ้นๆ เป็นก้อนๆ มาเลยอย่างนี้นะคะ แล้วตัวเนี้ยเราก็ราดด้วยลาบปู อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นลาบหมาน้อย ลาบหมาน้อย ใช่ค่ะ ก็คือใช้เครื่องลาบลงไปคนเลย ไม่มีเนื้อหมูเนื้อ ไม่มีเล นื้อวัวย ค่ะแต่คนที่เป็น vegetarian น่ะจะมาอยู่ที่อีสานได้สบายมาก เพราะว่าอาหารแบบเนี้ยเยอะมากๆ ใช่ I mean where do we start เราจะเริ่มต้นไหน where do we start here ต้องเป็นอันนี้แน่นอนโอเค What an unbelievable learning experience. I feel I've been schooled on so many facets of Isan culture and Isan food. Starting with the coconut glazed Manoi jelly, this is a dessert that's intertwined with the stories of the people who make it and the stories of the people who pass it down from generation to generation. To me, it's part of the preservation of the Isan food culture and part of the community. And who would have thought these little dog leaves, these Manoi leaves, that on their own are quite unremarkable and not particularly tasty by themselves, and available in almost every backyard in Isan. And to me, that's almost a perfect analogy for Isan itself. From the outside, many people might say it's plain and unremarkable and quite ordinary. But as soon as you start to peel back the layers, it reveals so much wisdom, traditions, charming local knowledge. It is rich beyond words once you sink your teeth into it. Like all these dishes on our table and our famous coconut glazed Manoi jelly. And I hope all of you, whether you're Thai or international, Canadian like myself, I hope you feel that a place like Khon Kaen and Isan is an important part of your Thailand journey, just like the coconut glazed Manoi jelly is another delectable tale on the Edible Story Thailand.